บุตรของหนุมานถือกำเนิดแล้วภายหลังจากที่แผนการล้มทัพของทศกัณฐ์ล้มเหลวกองทัพวานอนก็เคลื่อนพลสู่เกาะลงกาทศกัณฐ์จะเตรียมอะไรเอาไว้ต้อนรับกองทัพลิงบ้างเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่14กำเนิดมัจฉานุเดินทัพสู่กรุงลงกาครับณริมฝั่งทะเลเชิงเขาคันธกาลาหนุมานกำลังเร่งไพร่พลลิงให้ขนหินมาถมทะเลเพื่อสร้างถนนให้แก่กองทัพวานอนให้ได้เดินทางสู่กรุงลงกาให้ทันเวลาที่กำหนดซึ่งในขณะเวลาเดียวกันนี้นะครับทางด้านค่ายทหารชามภูวราชก็นึกไปถึงเรื่องเก่าแก่ขึ้นมาได้ว่าในหมู่ทหารเอก18มงกุฎนั้นมีวานอนที่ชื่อว่านิลาราชเคยไปขโมยไม้เท้าของฤาษีคาวินไปซ่อนในน้ำนิลาราชจึงถูกฤาษีสาปว่าถ้าหากเขาโยนสิ่งใดลงไปในน้ำก็ตามสิ่งนั้นมันจะจมอยู่กับที่และจะไม่ลอยกลับขึ้นมาได้อีกเลยซึ่งคำสาปนี้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพระรามได้ทำการจองถนนโดยให้นิลาราชเป็นผู้เดียวที่คอยรับหินจากวานอนตนอื่นๆไปทิ้งลงทะเลซึ่งนิลาราชนั้นนะครับต้องคำสาปนี้มานานมากแล้วเมื่อโอกาสมาถึงชามภูวราชจึงขอให้เขาอาสามาถมทะเลเพื่อถอนคำสาปโดยให้เหล่าวานอนทั้งหลายเนี่ยขนหินมากองไว้แล้วให้นิลาราชทำหน้าที่นำหินพวกนั้นไปทิ้งลงทะเลแต่เพียงผู้เดียวและด้วยฤทธิ์ของคำสาปเนี่ยแหละครับหินที่นิลาราชทิ้งลงไปในทะเลมันจึงจมลงสู่ก้นทะเลและเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบเกิดเป็นแนวถนนเหนือน้ำขึ้นมาอย่างสวยงามค่อยๆทอดยาวออกไปในทะเลจนวันหนึ่งครับกองทหารยักษ์ที่ลาดตระเวนมาจากกรุงลงกาก็ได้มาเจอเข้าพวกทหารยักษ์จึงนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานต่อทศกัณฐ์ว่าบัดนี้พวกวานอนกำลังขนหินมาถมทะเลอีกแค่ประมาณ 8,000 วาเท่านั้นก็จะมาถึงฝั่งลงกาแล้วทำเอาทศกัณฐ์เนี่ยคิดหนักเลยนะครับเกรงว่าถ้าหากศัตรูข้ามมาได้กรุงลงกาจะเดือดร้อนหนักแน่เพื่อจะขัดขวางพวกวานอนทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนามโหธรลงน้ำไปบอกให้นางสุพรรณมัจฉาลูกสาวของทศกัณฐ์กับนางปลาไปควบคุมฝูงปลาทั้งหมดให้มาช่วยกันพังถนนที่พวกลิงกำลังสร้างนางสุพรรณมัจฉาจึงรีบรวบรวมฝูงปลาจำนวนมหาศาลให้พากันมาคาบเอาก้อนหินที่นิลาราชกำลังทิ้งลงน้ำไปทิ้งในทะเลลึกแทนทำให้ถนนในหลายๆจุดที่สร้างขึ้นเริ่มทรุดตัวและงานก็เริ่มไม่คืบหน้าสุครีพที่สังเกตเห็นความผิดปกติจึงปรึกษากับหนุมานว่าทำไมโยนหินลงไปตั้งเยอะแล้วถนนมันยังทรุดอีกหนุมานก็เลยอาสาดำลงไปใต้ทะเลเพื่อตรวจสอบดูและใต้ผืนน้ำนั่นเองล่ะครับหนุมานก็ได้เห็นฝูงปลาจำนวนมากกำลังคาบเอาหินที่ลิงโยนลงมาไปทิ้งหนุมานจึงชักปรีเพชรออกมาไล่ฆ่าฝูงปลาจนตายเกลื่อนแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับหนุมานก็เหลือบไปเห็นนางสุพรรณมัจฉาที่มีท่อนบนเป็นหญิงงามแต่มีท่อนล่างเป็นปลาและก็ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนควบคุมไพร่พลปลามาทำลายถนนหนุมานไม่รอช้าครับรีบว่ายไปไล่จับนางสุพรรณมัจฉาทำให้นางสุพรรณมัจฉาตกใจรีบว่ายน้ำหนีไปอย่างรวดเร็วแต่หนุมานเนี่ยกลับเร็วกว่านะครับนางสุพรรณมัจฉาจึงถูกหนุมานจับตัวไว้ได้ก่อนที่หนุมานจะถามกับนางเงือกสาวทันทีว่าใครกันที่ให้เธอมาขัดขวางกองทัพของพระรามฝ่ายนางสุพรรณมัจฉาที่กลัวตายก็ยอมสารภาพทุกอย่างพร้อมกับขอให้พญาลิงเนี่ยไว้ชีวิตเธอด้วยแล้วเธอจะสั่งฝูงปลาให้นำหินกลับมาวางคืนที่เดิมให้เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็ใจอ่อนยอมไว้ชีวิตนางสุพรรณมัจฉาปล่อยให้เธอกลับไปทำตามที่สัญญาเอาไว้และไม่นานครับในขณะที่หนุมานกำลังเฝ้ามองนางเงือกสาวควบคุมฝูงปลาให้นำเอาก้อนหินกลับมาคืนที่เดิมอยู่นั้นความงดงามของนางสุพรรณมัจฉาก็ค่อยๆเปลี่ยนความโกรธแค้นของหนุมานให้กลายเป็นความหลงไหลขึ้นมาแทนลิงเจ้าชู้อย่างหนุมานเนี่ยก็ไม่รีรอครับรีบเข้าไปทำการเกี่ยวพาราสีนางเงือกให้หลงรักตนเองอ้างกับนางสุพรรณมัจฉาว่าทั้งหมดนี้มันคงเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนได้มาพบกันแม้ช่วงแรกสุพรรณมัจฉาจะพยายามปัดป้องและก็ปฏิเสธแต่ด้วยคารมและความใกล้ชิดกันก็ทำให้นางสุพรรณมัจฉาใจแข็งอยู่ได้ไม่นานสุดท้ายก็ยอมตกลงเป็นเมียของพญาวานอนไปในที่สุดครับเมื่อภารกิจใต้น้ำทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้วหนุมานก็ร่ำลานางสุพรรณมัจฉาเพื่อกลับขึ้นไปทำงานจองถนนให้เสร็จภายใน7 วัน
ส่วนนางสุพรรณมัจฉาก็คอยสั่งฝูงปลาให้ช่วยกันนำหินกลับมาคืนที่แนวถนนต่อไปไม่นานครับนางสุพรรณมัจฉาก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์แล้วทำให้เธอเนี่ยกังวลมากกลัวว่าถ้าหากทศกัณฐ์รู้เรื่องเข้าพ่อคงจะลงโทษเธออย่างหนักแน่นางสุพรรณมัจฉาจึงตัดสินใจหลบเร้นจากฝูงปลาขึ้นฝั่งไปที่หาดทรายแถวนั้นเพื่อสำรอกเอาลูกของเธอออกมาก่อนกำหนดโดยมีเหล่าเทวดานางฟ้าบริเวณนั้นมาคอยให้กำลังใจและร่วมยินดีที่บุตรของหนุมานกำลังจะถือกำเนิดแล้วไม่นานครับนางสุพรรณมัจฉาก็สำรอกอวานอนน้อยที่มีหางเป็นปลาผิวกายขาวผ่องเหมือนกับหนุมานออกมาได้สำเร็จนางสุพรรณมัจฉาสวมกอดลูกชายทั้งน้ำตาเหตุที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันก่อนจะอธิษฐานขอให้เหล่าเทวดานางฟ้าช่วยคุ้มครองลูกชายของตนด้วยเหล่าเทวดานางฟ้าจึงออกมาต้อนรับการเกิดของวานอนน้อยและก็ตั้งชื่อให้กับเขาว่ามัจฉานุและก่อนที่นางสุพรรณมัจฉาจะจากลากับลูกเนี่ยนะครับเธอก็ได้สั่งเสียก่อนที่จะจากกันกับลูกเอาไว้ว่าให้ลูกจดจำเอาไว้ว่าพ่อเป็นทหารของพระรามที่ชื่อว่าหนุมานเป็นพญาวานอนที่มีกุลทนขนเพชรเขี้ยวแก้วและก็หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนลูกจงจำเอาไว้ให้มั่นเมื่อฝากฝังเสร็จแล้วนางสุพรรณมัจฉาก็จากลากับลูกว่ายน้ำกลับลงสู่ท้องทะเลไปซึ่งในค่ำคืนเดียวกันนั่นเองล่ะครับยักษ์มยราบเจ้าเมืองยักษ์ใต้บาดาลก็ได้ฝันเห็นองค์เทพองค์หนึ่งนำดวงแก้วมณีส่องสว่างดั่งพระอาทิตย์มาวางไว้บนมือของเขาพอถึงรุ่งเช้ามยราบจึงรีบเรียกโหนให้มาทำนายฝันให้และโหนก็ได้ทำนายออกมาว่ามันเป็นนิมิตมงคลมยราบจะได้ลูกบุญธรรมที่มีฤทธิ์เดชเกรียงไกรมาอยู่ด้วยพอมยราบได้ฟังแบบนั้นก็ดีใจมากเลยครับร่าเริงตื่นเต้นเป็นพิเศษก็เลยคิดว่าวันนี้จะขึ้นไปเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์สักหน่อยขณะที่มยราบกำลังเดินเลียบไปตามชายหาดอยู่นั่นเองล่ะครับมยราบก็ได้ไปพบกับมัจฉานุที่กำลังนอนอยู่ริมฝั่งเขาจึงเข้าไปสอบถามกับวานอนน้อยด้วยความแปลกใจจนได้รู้ว่าแม่ของมัจฉานุนั้นคลอดเขาออกมาแล้วทิ้งเอาไว้ที่ชายหาดแห่งนี้และก็ไม่ได้กลับมาหาอีกเลยมยราบได้ฟังแบบนั้นก็ทั้งสงสารและก็ดีใจไปด้วยนะครับเพราะคิดว่ามัจฉานุคนนี้แหละคงจะเป็นดวงแก้วที่เขาฝันถึงแน่ๆมยราบจึงขอรับเอามัจฉานุไปเป็นลูกบุญธรรมพาเขากลับไปยังเมืองใต้บาดาลด้วยกันเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับมยราบก็ได้สั่งให้เสนายักษ์ขุดสระสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมกับปลูกบัวนานาชนิดอยู่เต็มสระเพื่อให้เป็นที่อยู่ของมัจฉานุผู้มีเชื้อสายปลาภายนอกเมืองของยักษ์นับตั้งแต่นั้นมาครับย้อนกลับมาที่ริมชายฝั่งเขาคันธกาลาขณะนี้หนุมานก็ทำการจองถนนจนเสร็จแล้วพระรามเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเรียกพิเภกเพื่อมาปรึกษาหาฤกษ์งามยามดีในการยกทัพข้ามไปยังกรุงลงกาให้ส่วนสุครีพก็ให้ไปจัดหาผู้ถือธงชัยนำทัพซึ่งตอนนั้นชายามพวานหนึ่งในทหาร18มงกุฎก็ยกมืออาสาถือธงชัยเพราะว่าเขาได้รับพรจากพระอิศวรว่าหากพระนารายณ์อวตารมาปราบกาลียุคให้เขาเป็นผู้ถือธงนำทัพซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่เขาได้ชื่อว่าชัยยะอันแปลว่าชัยชนะนั่นเองไม่นานครับฤกษ์งามยามดีของพี่เภกก็มาถึงรุ่งเช้าของวันนั้นขบวนกองทัพวานอนอันยิ่งใหญ่ที่มีชายามพวานเป็นผู้ถือธงชัยนำหน้าก็พร้อมที่จะข้ามทะเลแล้วพระรามพระลักษณ์ก็ส่งเครื่องกษัตริย์เต็มยศเข้าร่วมขบวนและในวันเดียวกันนั้นแหละครับพระอินทร์ที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นปาริชาติบนสวรรค์ก็ได้ใช้ตาทิพย์เฝ้ามองมายังโลกและได้เห็นว่าพระรามและก็พระลักษณ์กำลังจะยกทัพข้ามทะเลไปยังกรุงลงกาแต่ยังไม่มีราชรถที่สมฐานะเลยพระอินทร์ก็เลยสั่งให้มาตุลีเทพบุตรสารถีประจำตัวขับราชรถแก้วเวชยันต์เทียมด้วยม้าเทวดาสีขาวบริสุทธิ์8ตัวลงมาถวายให้แก่2พี่น้องพร้อมกับให้มาตุลีเป็นผู้ทำหน้าที่สารถีช่วยขับรถศึกให้แก่พระรามจนกว่าจะเสร็จสงครามด้วยเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วกองทัพวานอนก็เริ่มเคลื่อนพลเดินทางข้ามมหาสมุทรพร้อมกับเสียงโห่ร้องกึกก้องไปทั่วปฐพีเหล่าทวยเทพและนางฟ้าต่างก็ยินดีที่พระรามจะยกทัพไปปราบยักษ์พากันมาโปรยดอกไม้ทิพย์อวยพรให้ได้รับชัยชนะต่อหมู่มารไม่นานครับกองทัพวานอนก็ข้ามมหาสมุทรมาถึงฝั่งเกาะลงกาได้สำเร็จโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าทศกัณฐ์ได้ส่งให้เสนายักษ์พานุราช
ให้มุดดินไปยังพื้นที่เวิ้งว้างแห่งหนึ่งแถวนั้นแล้วเนรมิตป่าใหญ่สวยงามที่มีต้นไม้ออกลูกเป็นผลไม้อาบยาพิษเต็มต้นและก็มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยพิษอันร้ายกาจและพานุราชเนี่ยนะครับก็ยังขยายร่างให้ใหญ่โตมุดลงไปอยู่ใต้ดินเพื่อใช้มือยันแผ่นดินเอาไว้รอหากกองทัพพระรามหลงกลเข้ามาตั้งค่ายเมื่อใดพานุราชก็จะพลิกแผ่นดินให้คว่ำลงมาแล้วสังหารทัพพระรามให้สิ้นซากฝ่ายพระรามเมื่อข้ามฝั่งมาได้แล้วเขาก็ส่งให้ประคลทันผู้มีความชำนาญในการหาทำเลออกไปสำรวจพื้นที่เพื่อตั้งค่ายไม่นานครับประคลทันก็สำรวจมาเจอกับป่าที่พานุราชเนรมิตไว้ด้วยความสวยงามความร่มรื่นแถมยังมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์สุดๆประคลทันจึงเข้าใจว่าตรงนี้แหละทำเลดีถูกต้องตามตำราเขาจึงรีบกลับไปรายงานพระรามโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบพื้นที่นี้ก่อนว่ามันปลอดภัยแค่ไหนฝ่ายพิเภกที่เคยอยู่กรุงลงกามาก่อนเมื่อได้ฟังรายงานของประคลทันก็แปลกใจเพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่ามีป่าแบบนี้อยู่บนเกาะลงกาด้วยพิเภกจึงรีบเตือนว่าป่าที่พบนั้นอาจจะเป็นอุบายของทศกัณฐ์ที่ให้ยักษ์ตนใดตนหนึ่งเนรมิตขึ้นมาแน่พระรามก็เลยสั่งให้หนุมานพาประคลทันกลับไปดูอีกรอบจนพวกเขาได้สังเกตเห็นว่าป่าแห่งนี้มันสวยงามผิดปกติผลไม้เนี่ยก็สุกงอมแต่ทำไมไม่เห็นมีนกหรือสัตว์ใดๆมากินมันเลยทั้งสองจึงมั่นใจว่ามันเป็นอุบายของยักษ์แน่ทันใดนั้นแหละครับหนุมานก็รู้สึกถึงยักษ์ที่อยู่ใต้ดินเขาจึงจัดการสำแดงฤทธิ์เดชแทรกแผ่นดินลงไปตรวจสอบดูจนได้เห็นพานุราชร่างใหญ่กำลังใช้มือยันแผ่นดินเอาไว้อยู่หนุมานจึงรีบชักตรีเพชรออกมาแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีพานุราชเจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับก็รีบหยิบคาถาเข้ามาต่อสู้เกิดเป็นการสู้รบกันอยู่ใต้พื้นพิภพสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวก่อนที่หนุมานจะจิกหัวเหยียบอกยักษ์แล้วใช้ตรีเพชรตัดหัวพานุราชจนตายเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงหนุมานก็รีบพาประคลทันกลับไปรายงานเรื่องต่อพระรามซึ่งพระรามเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่ประคลทันทำงานสะเพร่าไม่รอบคอบเกือบทำให้ทั้งกองทัพต้องเดือดร้อนด้วยความผิดนี้ประคลทันจึงถูกขับไล่ออกจากกองทัพให้กลับไปอยู่ลำพังบนเขายุคนทรดังเดิมแล้วให้พิเภกเป็นผู้หาทำเลตั้งค่ายแทนพิเภกจึงแนะนำให้กองทัพวานอนไปตั้งค่ายอยู่ที่เขามรกตซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงลงกามากนักกองทัพวานอนจึงจัดขบวนเคลื่อนทัพไปยังที่หมายใหม่แล้วเริ่มตั้งค่ายใหญ่ขึ้นพร้อมกับแบ่งทหารลาดตระเวนเฝ้ายามอย่างหนาแน่นเมื่อจัดตั้งค่ายทหารเสร็จแล้วพระรามพระลักษณ์พร้อมทั้งเหล่าวานอนก็พากันลงไปเล่นน้ำผ่อนคลายเพื่อเตรียมวางแผนทำศึกต่อไปซึ่งขณะเดียวกันนี้เองล่ะครับในกรุงลงกาสายสืบลาดตระเวนก็เข้ามารายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้แก่ทศกัณฐ์ได้ทราบทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้แต่แค้นใจนะครับที่อุบายต่างๆเนี่ยล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยเขาจึงสั่งให้เตรียมกองกำลังป้องกันเมืองเอาไว้เต็มรูปแบบทั้งกำแพงเมืองป้อมค่ายประตูเมืองเองก็มีการติดตั้งทั้งอาวุธปืนใหญ่มนดกนกซับพร้อมกับจุดคบไฟสว่างไสวไปทั่วทั้งเมืองส่วนทางฝั่งกองทัพวานอนในเช้าวันใหม่หลังจากที่ตั้งค่ายเสร็จแล้วพระรามก็เรียกประชุมเหล่าแม่ทัพวานอนเพื่อปรึกษาว่าจะบุกเข้าตีเมืองลงกาเลยหรือจะทำยังไงกันต่อพญาสุครีพจึงเสนอขึ้นมาว่าให้องคตผู้มีปัญญากับวาทศิลป์นำสารเข้าไปเจรจากับทศกัณฐ์ก่อนตามธรรมเนียมศึกเผื่อว่าทศกัณฐ์จะสำนึกผิดแล้วยอมคืนนางสีดาให้ดีๆแต่ถ้าหากทศกัณฐ์ยังดื้อดึงค่อยทำการโจมตีสัตตพรีทหารเอก18มงกุฎจึงทำหน้าที่เป็นอารักษ์ร่างสารบนใบลานทองใส่ในกล่องแก้วแล้วส่งต่อให้องคตนำเอาสารเหาะมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาต่อไปแต่พอไปถึงเนี่ยนะครับองคตกลับถูกทหารยักษ์ปิดประตูใส่ไม่ยอมให้เข้าไปในเมืองทำให้องคตเนี่ยโมโหมากองคตก็เลยจัดการขยายร่างให้ใหญ่โตเท่ากับพระพรหมแล้วใช้สองมือของเขาบดบังดวงอาทิตย์เอาไว้จนกรุงลงกามืดมิดเกิดความโกลาหลไปทั่วจนเสนาบดีปวนาศูนย์ต้องรีบออกมาทำการต้อนรับแล้วก็เชิญให้องคตเข้าไปในราชวังอย่างสมเกียรติเมื่อทศกัณฐ์ที่รู้ว่าองคตเจ้าลิงน้อยที่เคยมัดตนเหมือนกับปูแล้วลากเล่นในอดีตวันนี้ได้บุกมาถึงที่หน้าบ้านของตนทศกัณฐ์ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากแต่ก็ต้องแซงทำเป็นว่ายินดีต้อนรับบอกให้นางมนโทจัดเตรียมอาหารไปต้อนรับองคตเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้
นางมนโทที่เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดองคตเมื่อได้ยินชื่อลูกชายก็ดีใจมากรีบเตรียมอาหารแล้วให้นางกำนันเรียงแถวเอาอาหารไปต้อนรับองคตแต่องคตเนี่ยกลับไม่กินอะไรเลยนะครับจะรอพบทศกัณฐ์เท่านั้นพวกนางกำนันจึงต้องพากันกลับเข้าครัวไปดังเดิมเมื่อเวลาผ่านไปองคตที่รอนานมากแล้วก็หงุดหงิดไม่ขอทนรออีกต่อไปแล้วองคตจึงปลุกพังประตูเดินเข้าท้องพระโรงไปอยู่ต่อหน้าทศกัณฐ์ใช้หางของเขาคดเป็นบัลลังก์เพื่อนั่งให้สูงเสมอกับทศกัณฐ์ก่อนจะประกาศศาลในใบลานต่อหน้าทศกัณฐ์ให้เสียงดังฟังชัดว่าจงเชิญนางทูลเสียนอสุราไปถวายบาทาพระจักรีพอทศกัณฐ์ได้ฟังศาลจบเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับโต้เถียงกับองคตว่าตนไม่ได้รักนางสีดามาซะหน่อยเธอยอมมากับเขาเองพร้อมกับกล่าวอ้างต่างๆนานาเพื่อให้เห็นว่าตนเนี่ยไม่ผิดองคตเนี่ยนะครับจึงใช้วาทศิลป์โต้ตอบจิกกัดพญายักษ์ให้อับอายโดยการเล่าย้อนความหลังถึงเรื่องในวัยเด็กที่ตนเนี่ยจับทศกัณฐ์มัดแล้วก็ลากเล่นไปมาเหมือนกับปูทำเอาทศกัณฐ์เนี่ยอับอายจนทนไม่ไหวสั่งให้สีอำมาตย์ใหญ่ของตนไปจับองคตมาผ่าปากลากลิ้นออกมาแล้วตัดหัวเสียบประจานซะแต่สีอำมาตย์ของทศกัณฐ์นั้นนะครับสู้องคตไม่ได้เลยโดนองคตใช้2 มือและ2 เท้าจับทั้งสีอำมาตย์ไว้พร้อมกันแล้วลากขึ้นไปฟาดใส่ยอดปราสาทเสียงดังไปทั่วน่านฟ้ากรุงลงกาจากนั้นองคตก็สะบัดก้นเหาะหนีกลับไปค่ายวานอนทันทีทิ้งไว้เพียงแค่ศพของสีอำมาตย์และความอัปยศที่จะกัดกินหัวใจของทศกัณฐ์ไปชั่วชีวิตพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยแค้นใจองคตอย่างมากเลยนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แต่เฝ้าคิดหาหนทางที่จะแก้แค้นและสู้ศึกพระรามยังไงดีจนคืนหนึ่งครับทศกัณฐ์ก็นึกถึงฉัตรแก้วโมลีขึ้นมาซึ่งเป็นอาวุธที่ได้รับมาตั้งแต่ก่อตั้งกรุงลงกาถ้าหากกางฉัตรวิเศษนี้เมื่อใดดวงตาของศัตรูก็จะมืดบอดมองไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามเลยเมื่อถึงรุ่งเช้าทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนามโหธรทำพิธีสมโภชบูชาฉัตรแก้วโมลีแล้วนำไปปักไว้กลางเมืองถ้าหากฟ้ามืดลงเมื่อใดก็ให้ทหารลอบไปโจมตีกองทัพของพระรามในความมืดเมื่อได้รับคำสั่งมาแล้วมโหธรจึงรีบทำพิธีบูชาฉัตรขึ้นและไม่นานท้องฟ้าบริเวณเขามรกตที่ตั้งค่ายทหารของกองทัพวานอนก็มืดมัวราวกับกลางคืนทศกัณฐ์จึงรีบแต่งองค์ทรงเครื่องเผยร่าง20 แขนออกมาแล้วชวนนางมนโทนางอัคคีนาคพร้อมกับนางสนมขึ้นไปนั่งอยู่บนยอดฉัตรเพื่อรับชมกองทัพลิงที่กำลังจะถูกเหล่ายักษ์ล้อมโจมตีจนแตกซึ่งที่กองทัพวานอนนั้นนะครับเมื่อฟ้ามืดดับไปก็วิ่งวุ่นกลาหลด้วยความหวั่นกลัวพี่เพกเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบไปรายงานเรื่องนี้ต่อพระรามว่านี่คือพลังแห่งฉัตรแก้วโมลีที่ทำให้ฝ่ายเรามืดบอดแต่ฝ่ายยักษ์เนี่ยยังคงมองเห็นเราอยู่ขอให้พระรามรีบส่งทหารไปหักฉัตรทิ้งโดยเร็วแล้วแสงสว่างจะกลับมาสุครีพเนี่ยนะครับจึงขออาสาออกโรงไปทำลายฉัตรวิเศษด้วยตัวเองเขารีบเหาะไปสำรวจยังกรุงลงกาทันทีเลยนะครับและไม่นานสุครีพก็ได้เห็นทศกัณฐ์กับบรรดาสาวๆนั่งอยู่บนฉัตรพร้อมกับมีเหล่ายักษ์มากมายอยู่บนพื้นดินสุครีพจึงจัดการเนรมิตกำบังกายโดยการขยายร่างให้ใหญ่โตมโหฬารใหญ่จนพวกยักษ์เนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วจึงค่อยๆเดินเข้าเมืองไปไม่นานครับสุครีพก็มาถึงตัวทศกัณฐ์แล้วจึงจัดการคลายมนต์ล่องหนปรากฏตัวต่อหน้าพญายักษ์แล้วชี้หน้าด่าอย่างเจ็บแสบว่าเจ้ายักษ์อวดดีกล้ามาสู้กับพระรามด้วยวิธีสกปรกทำไมไม่สู้กันซึ่งหน้าทศกัณฐ์ที่กำลังโกรธจัดเนี่ยก็ตอบกลับไปแรงๆว่าสุครีพเนี่ยก็เก่งแต่กับพี่ชายตัวเองนั่นแหละทำให้สุครีพเนี่ยโกรธปรี๊ดเลยนะครับกระทืบเท้าแล้วเข้าไปโจมตีทศกัณฐ์ทันทีพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่เหลือแค่มือเดียวถือพระขันคอยต่อสู้ก็ไม่ค่อยถนัดนักเพราะมือที่เหลือของเขาต้องคอยปกป้องนางมนโทนางอัคคีนาคและก็เหล่านางสนมที่เหลือไปด้วยทำให้สุดท้ายครับทศกัณฐ์ก็โดนสุครีพใช้เท้าขวาถีบอกและก็ฟันเข้าเนื้อไปหลายแผลก่อนที่สุครีพจะใช้จังหวะชุลมุนทะยานตัวขึ้นไปหักทำลายฉัตรวิเศษทิ้งจนทศกัณฐ์และบรรดาเมียต้องตกลงมายังพื้นดินกันทั้งหมดเมื่อฉัตรแก้วโมลีถูกทำลายแล้วความมืดมิดก็มาลายหายไปแต่สุครีพก็ยังไม่หยุดนะครับ
เขาใช้จังหวะที่ทศกัณฐ์กำลังเผลอรีบเหาะลงไปใช้เท้าหักมงกุฎของพญายักษ์แล้วนำกลับค่ายทหารวานอนเพื่อไปถวายให้แก่พระรามทิ้งให้ทศกัณฐ์ต้องกลับเข้าวังไปพร้อมกับความเจ็บแค้นที่ไม่อาจจะลืมได้เลยล่ะครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวกำเนิดบุตรของหนุมานและการเดินทัพไปสู่เกาะลงกาของพระรามที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย